English for Kidsสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พี่เต่าท้องจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับตัวอักษรภาษาอังกฤษกันแต่แล้วตัวอักษรภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างนะเด็กๆทราบกันไหมเอ่ยถ้าเด็กๆยังไม่ทราบเดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมพี่เต่าท้องกันเลยดีกว่าไปกันเลย A B B C C D D E E F F G G H H I J J K K L L M M N N O O P P Q Q R R S S T T U U V W W X X Y Y Z Z เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้ทราบแล้วใช่ไหมเอ่ยว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างและอ่านออกเสียงอย่างไรวันนี้พี่เต่าท้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบาย